ครับตรงนี้ก็จะเป็นการออกแบบม้านั่งบริเวณด้านหน้าของบ้านสไตล์นอร์ดิกของผมครับในส่วนของความยากของมันนะครับก็จะมี2ส่วนคือส่วนแรกก็คือในเรื่องของตัวการเจาะวันนี้ผมพามาดูการติดบังอายของบ้านสไตล์นอร์ดิกของผมนะครับเมื่อมาดูใกล้ๆก็จะเป็นทรงลักษณะนี้ครับก็มีการปิดไปทั้งแถวนะครับสวัสดีครับพบกับผมสีเมืองชาแนลเช่นเคยครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับตอนนี้เราอยู่ในโหมดของมือใหม่หัดสร้างครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกด้วยตัวเองของผมก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับโดยในคลิปที่ผ่านมาครับผมก็ได้นำเสนอในเรื่องราวของการทำบันไดบ้านสไตล์นอร์ดิกไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถกลับไปชมคลิปย้อนหลังก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับเราได้เดินทางมาถึงตอนที่7แล้วครับก็จะเป็นในเรื่องราวของการทำม้านั่งและก็บังอายครับผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูพร้อมกันในคลิปเลยนะครับก่อนดูคลิปก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดถูกใจต่อเนื่องใต้คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาดูเลยครับครับตรงนี้ก็จะเป็นการออกแบบม้านั่งบริเวณด้านหน้าของบ้านสไตล์นอร์ดิกของผมครับซึ่งก็ได้มีการทำการเชื่อมโครงข้าวแล้วก็พ่นสีเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดยในส่วนของตัวความกว้างจากจุดนี้จนถึงจุดนี้ครับก็จะมีระยะอยู่ที่3 เมตรนะครับในส่วนของตัวโครงข้าวที่มีการทำไปครับตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กซับพอร์ตของพื้นม้านั่งผมก็จะใช้เหล็กกาวาไนท์ขนาด4x4 นิ้วหนา 2.0 มิลลิเมตรตั้งขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคานม้านั่งตัวนี้ครับมีระยะอยู่ที่40เซนติเมตรผมก็จะใช้เหล็กกาวาไนท์ขนาด3 นิ้วครึ่งหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับเชื่อมนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะเป็นตัวราวครับสำหรับพิงนะครับก็ผมก็จะใช้เหล็กกาวาไนท์ขนาด3 นิ้วครึ่งหนา 1.2 มิลลิเมตรเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของตัวคานถักตรงนี้แล้วก็ตัวพนักพิงตรงนี้ครับผมก็จะใช้เหล็กกาวาไนท์ขนาด2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับทำการเชื่อมนะครับถักเป็นแนวเพื่อความแข็งแรงลักษณะนี้ครับซึ่งตรงจุดนี้ก็ได้มีการทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วในลำดับถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการปูแผ่นพื้นด้านบนตรงจุดนี้ครับแล้วก็ตัวพนักพิงแล้วก็ในส่วนของตัวราวตรงนี้ครับซึ่งผมก็ออกแบบไว้ว่าผมจะใช้ไม้พื้นขนาดความหนาอยู่ที่25 มิลลิเมตรนะครับปูตรงจุดนี้นะครับรวมไปถึงพนักพิงแล้วก็ในส่วนของตัวราวด้วยครับครับวันนี้ผมพามาดูการทำม้านั่งบ้านสไตล์นอร์ดิกของผมนะครับซึ่งก็ได้มีการทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีรูปทรงประมาณนี้ครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีการอธิบายในเรื่องของโครงเหล็กที่มีการใช้ทำม้านั่งไปแล้วนะครับในครั้งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปูแผ่นพื้นและพนักพิงนะครับซึ่งแผ่นพื้นที่ผมใช้เนี่ยผมก็ใช้ของตาเพชรครับขนาดความกว้างอยู่ที่15 เซนติเมตรยาว3 เมตรแล้วก็หนา25 มิลลิเมตรนะครับก็มีการปูเสร็จไปแล้วลักษณะนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวพนักพิงแล้วก็ตัวราวด้านบนนะครับผมก็จะใช้ไม้พื้นของเชอร่านะครับซึ่งขนาดความกว้างที่ใช้นี้ก็คือกว้างทั้งหมด10 เซนติเมตรนะครับยาว3 เมตรแล้วก็หนาอยู่ที่25 มิลลิเมตรนะครับก็ทำการยิงสกรูไปลักษณะนี้แล้วเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการทำพื้นม้านั่งบ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือแค่ลำดับถัดไปในเรื่องของการทาสีนะครับก็จะเป็นในขั้นตอนถัดไปเพื่อได้จบงานนะครับวันนี้ผมพามาดูการติดบังอายของบ้านสไตล์นอร์ดิกของผมนะครับซึ่งก็จะอยู่บริเวณตรงจุดนี้ครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีการสานโครงเหล็กที่เป็นโครงข้าวไว้แล้วขนาดความกว้างอยู่ที่3 เมตรสูง 0.6 เมตรไปแล้วนะครับแล้วตอนนี้ผมก็ได้นำแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ของตาเพชรขนาด0.6 คูณ 2.4 เมตรหนา8 มิลลิเมตรเป็นแบบร่องยูครับมาทำการติดแล้วนะครับก็เหตุผลที่ผมต้องใช้ตัวไฟเบอร์ซีเมนต์เพราะว่าต้องการที่จะประหยัดในส่วนหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของการป้องกันแสงที่จะเข้าไปได้ดีนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปบางรายเนี่ยเขาจะใช้ตัวไม้ระแนงมาปิดนะครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆพร้อมกันครับครับเมื่อมาดูใกล้ๆก็จะเป็นทรงลักษณะนี้ครับก็มีการปิดไปทั้งแถวนะครับซึ่งก็มองว่าจะสามารถที่จะป้องกันแสงแดดที่จะส่องเข้าไปบริเวณด้านในเนี่ยได้ดีพอสมควรนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบางอายด้านหน้านะครับตรงนี้ก็จะเป็นบางอายในส่วนของตรงประตูทางเข้านะครับก็จะอยู่ฝั่งด้านข้างนะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการมาปิดฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ถ้าเกิดเพื่อนๆได้มาทำบางอายของบ้านสไตล์นอร์ดิกก็อย่าลืมพิจารณาดูครับว่าจะใช้เป็นลักษณะของไฟเบอร์ซีเมนต์ปิดหรือว่าจะเป็นไม้ระแนงนะครับสำหรับปัญหาหรืออุปสรรคในขั้นตอนของการทำม้านั่งและก็บางอายบ้านสไตล์นอร์ดิกของผมถึงแม้ว่าจะดูเป็นขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากมากนักแต่ว่าก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าขั้นตอนก่อนหน้านี้ที่ผมได้มีการอธิบายไปนะครับซึ่งในเรื่องราวของการทำม้านั่งและก็บางอายบ้านสไตล์นอร์ดิกเนี่ยก็ถือว่าจะต้องมีความละเอียดและก็มีศิลปะในการทำเพิ่มเข้ามานะครับซึ่งจากการที่ผมได้เข้าไปลงมือทำด้วยตัวเองก็จะพบปัญหาและก็อยากจะนำเสนอเพื่อนๆให้ลองนำไปพิจารณาดูดังต่อไปนี้นะครับข้อ1ครับการตัดแผ่นพื้นม้านั่งให้เป็นร่องให้เข้ากับโครงเคล้าพนักพิงที่เป็นเหล็กค่อนข้างทำได้ยากครับในส่วนของความยากของมันนะครับก็จะมี2ส่วนคือส่วนแรกก็คือในเรื่องของตัวการเจาะนะครับการเจาะไม้พื้นให้เป็นร่องเซาะร่องตัวยูนะครับเพื่อที่เข้ารับกับตัวเหล็กพนักพิงตรงนี้ครับจะต้องมีการใช้หินเจียในการที่จะทำการตัดนะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะทำงานยากและก็ต้องระมัดระวังด้วยครับตรงจุดนี้ซึ่งตัวผมเองก็ไม่รู้ครับว่ามันมีเครื่องมืออะไรที่มันสามารถที่จะตัดตัวแผ่นไม้พื้นเนี่ยให้มันเป็นร่องให้เข้ากับตัวโครงของพนักพิงที่เป็นเหล็กได้ดีไปกว่านี้นะครับซึ่งจากการที่ผมลงไปทำดูเนี่ยจะต้องมีการตัดให้ถูกต้องและก็ต้องไม่ผิดพลาดในแต่ละร่องนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีการตัดผิดพลาดไปแม้แต่ร่องเดียวมันจะทำให้เราไม่สามารถประกอบตัวไม้พื้นกับโครงเหล็กตัวนี้ได้และก็ต้องมีการทิ้งแผ่นไม้พื้นไปทั้งหมดเลยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะต้องให้ความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับในจุดนี้ข้อ2ครับการยิงแผ่นพื้นผนังม้านั่งจะต้องยิงหัวสกรูให้จมลงไปในเนื้อแผ่นพื้นทุกจุดนะครับจุดหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการยิงหัวสกรูนะครับจะต้องมีการยิงให้ฝังเข้าไปในเนื้อไม้พื้นนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีการยิงซิลิโคนปิดด้วยนะครับเพื่อความสวยงามตรงจุดนี้นะครับคือต้องยิงให้ลึกนิดนึงนะครับโดยซิลิโคนที่ผมใช้ครับผมก็จะใช้ตัวนี้ครับตัวของRed Fox นะครับก็ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับอันนี้ก็คือผมสั่งมาจาก Shopee ก็ราคาก็ไม่แพงมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะเนื้อซิลิโคนเนี่ยยิงไปแล้วเนี่ยก็แห้งช้านี่นะครับแล้วก็ดูแล้วก็โอเคอยู่ในเรื่องของยี่ห้อนี้ครับก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้าใช้เหมือนผมนะครับข้อ3ครับแนะนำให้ใช้แผ่นไม้พื้นมานั่งและก็แผ่นบางอายให้เป็นแบบที่มีการทาสีมาเลยจะดีกว่านะครับในหัวข้อนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ติดขัดในเรื่องของงบประมาณนะครับผมก็แนะนำว่าอยากให้ใช้แผ่นไม้พื้นทำมานั่งและก็แผ่นบางอายเนี่ยให้เป็นแบบที่มีการทาสีมาแล้วจะดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้ไม่จำเป็นต้องมาเสียเวลาในการทาสีอีกรอบหนึ่งเหมือนกับผมนะครับและข้อ4ครับขอให้พิจารณาครับว่าจะเลือกใช้ไม้ที่มาทำบางอายเป็นแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์เหมือนผมหรือว่าจะเป็นแผ่นไม้ระแนงเหมือนที่เขาทำกันทั่วๆไปนะครับสำหรับข้อนี้ผมมีการใช้ตัวแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์มาทำตัวแผ่นบางอายนะครับก็เนื่องจากว่าผมมีแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์เก่าที่เหลืออยู่ก็เลยไม่อยากทิ้งแล้วก็อยากต้องการที่จะประหยัดนะครับก็เลยมีการใช้ตรงนี้แต่ว่าโดยทั่วไปที่ผมเห็นก็คือผมก็เห็นเขาใช้ตัวไม้ระแนงครับมาทำการทำบางอายแบบนี้ซึ่งก็แล้วแต่เพื่อนๆครับว่าจะเลือกใช้ลักษณะไหนก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับแต่ว่าก็ต้องแลกมากับเรื่องราคาที่มันค่อนข้างที่จะสูงนะครับก็ยังไงก็รบกวนเพื่อนๆลองพิจารณาดูในจุดนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกด้วยตัวเองของผมในขั้นตอนของการทำม้านั่งและก็บางอายดูเหมือนจะเป็นขั้นตอนที่ไม่ยากใช่ไหมครับแต่ว่าพอผมเข้ามาทำด้วยตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยก็พบว่ามันก็มีความยากในตัวของมันอยู่โดยเฉพาะในเรื่องของความละเอียดแล้วก็ศิลปะในการทำนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีโอกาสได้ทำแบบผมก็อย่าลืมนำข้อแนะนำของผมไปประกอบการพิจารณาดูนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเจอกันในคลิปต่อไปก็จะเป็นในเรื่องราวของงานกระเบื้องพื้นและก็กระเบื้องยางครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามต่อเนื่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปต่อไปนะครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับขอบคุณครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการปูกระเบื้อง